ค่อยหัดอ่านสภาวะธรรมนะดูสภาวะธรรมไปเรื่อยๆบางคนเรียกว่าสภาพธรรมรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายทั้งปวงนะรูปธรรมจริงๆดูยากตัวรูปจริงๆก็เป็นตัวธาตุนี่จะเห็นตัวธาตุได้จิตต้องส่งสมาธิมากพอถ้ากำลังเราน้อยไม่ได้สมาธิระดับฌานระดับอัปปนาสมาธิเราก็รู้รูปข้างเคียงนะไม่ใช่รูปแท้ๆหรอกรูปที่เคลื่อนไหวรูปที่หยุดนิ่งถามว่ารู้อย่างนี้ได้ไหมก็ได้นะรู้ได้แต่จะให้เห็นรูปนั่งอย่างร่างกายเราเนี่ยเห็นให้แตกออกเป็นธาตุนะเห็นไม่ได้ถ้าเราทรงฌานจริงเราถึงจะเห็นได้แยกออกไปเป็นส่วนๆได้ดินส่วนดินน้ำส่วนน้ำลมส่วนลมไฟส่วนไฟแต่ถ้าเราไม่มีกำลังสมาธิขนาดนั้นเราก็รู้เท่าที่เรารู้ได้รู้รูปกำลังหายใจออกรูปกำลังหายใจเข้าไม่ใช่รู้แค่ลมหายใจนะถ้ารู้ลมหายใจเป็นสมถะนี่เราจะพัฒนาขึ้นสู่การเจริญปัญญาเราเห็นรูปมันหายใจออกเห็นรูปมันหายใจเข้าเห็นด้วยใจปกติทุกคนรู้ได้อยู่แล้วว่าตอนนี้หายใจออกหรือหายใจเข้าแต่ไม่รู้หรอกว่าตรงนี้มีคุณค่ามีประโยชน์มหาศาลไม่คิดว่าการปฏิบัตินะต้องทำอะไรที่ลึกลับซับซ้อนมากกว่านี้ต้องนั่งสมาธิจนเห็นแสงเห็นโน้นเห็นนี่อะไรนะนั่นไม่มีสาระแก่นสารเท่าไหร่หรอกเห็นมากๆนะดีไม่ดีเพี้ยนซะอีกแยกไม่ออกว่าอะไรจริงอะไรปลอมอย่างเรานั่งสมาธิอยู่นะแล้วใจเราไปข้างนอกเนี้ยเราเห็นคนมานั่งอยู่ข้างหน้าเรานะบางทีแยกไม่ออกนะนี่คนหรือผีนะหรือเทวดาอะไรเงี้ยสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีแก่นสารสาระอะไรเลยหายใจไปรู้สึกตัวไปนะเห็นร่างกายหายใจใจเป็นแค่คนรู้สึกมันไม่ยากที่จะรู้สึกว่าตอนนี้หายใจออกหรือหายใจเข้าไม่ต้องไปเพ่งที่ตัวลมนะรู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้สึกทั้งตัวนี่แหละเห็นร่างกายหายใจออกเห็นร่างกายหายใจเข้ารู้สึกไปแล้วตรงนี้มันจะแยกการเดินปัญญาออกไปได้อีกตั้งหลายแบบอย่างมันเห็นร่างกายที่หายใจออกหายใจเข้าเป็นของถูกรู้ถูกดูจิตเป็นธรรมชาติที่รู้มันรู้ร่างกายที่กำลังหายใจกายกับจิตเป็นคนละอันกันนี่เราก็เริ่มเดินปัญญาละแยกรูปแยกนามได้หรือเดินปัญญาให้หนักขึ้นไปอีกสูงขึ้นไปอีกเห็นร่างกายที่หายใจออกก็ไม่เที่ยงร่างกายที่หายใจเข้าก็ไม่เที่ยงเนี่ยดูไปเรื่อยๆเห็นแต่ความไม่เที่ยงเกิดขึ้นในร่างกายนี้นี่เราขึ้นวิปัสสนาแล้วนะเดินปัญญาได้ละเอียดยิ่งขึ้นแล้วหรือเห็นร่างกายที่หายใจออกหายใจเข้าไม่ใช่ตัวเรามันเหมือนถุงลมใบหนึ่งปั๊มลมเข้าไปปั๊มเข้าไปทางจมูก
แล้วก็ไหลกลับออกมาร่างกายนี้เป็นแค่วัตถุเป็นแค่ธาตุมีธาตุไหลเข้ามีธาตุไหลออกถ้าดูอย่างนี้ไม่ถึงขนาดต้องใช้จิตระดับทรงฌานนะแต่ถ้าจิตทรงฌานแล้วดูอย่างนี้ดีไม่ดีเกิดมรรคผลได้เลยนี่กำลังสมาธิเราอย่างน้อยแล้วก็รู้สึกไปเห็นลมไหลเข้ามาในร่างกายเหมือนลมเข้ามาอยู่ในถุงใบนี้แล้วลมก็ไหลออกไปดูไปเรื่อยมันจะรู้สึกได้ถุงใบนี้ไม่ใช่เราลมที่ไหลเข้าไหลออกอะไรก็ไม่ใช่ตัวเรารู้สึกไปไม่ชอบรู้ลมหายใจจะรู้ร่างกายยืนเดินนั่งนอนก็ได้อย่างขณะนี้ร่างกายนั่งอยู่ก็แค่รู้ว่าร่างกายกำลังนั่งอยู่ไม่ต้องทำใจให้แปลกๆนิ่งผิดธรรมชาตินิ่งผิดธรรมดารู้ด้วยใจปกตินี่แหละเรารู้ได้อยู่แล้วขณะนี้นั่งอยู่รู้สึกไหมไหนนะหรือดูละเอียดเข้าไปอีกขณะนี้มีความเคลื่อนไหวในร่างกายบางทีก็เคลื่อนมือบางทีก็เคลื่อนเท้าบางทีก็ท้องก็ขยับนะร่างกายมันขยับมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะร่างกายนั่งอยู่ก็รู้ร่างกายเคลื่อนไหวก็รู้ฝึกไปแล้วเราจะได้อะไรเราได้หลายอย่างเบื้องต้นเราได้สติอย่างเราหายใจออกหายใจเข้าแล้วเราคอยรู้เนี่ยเราไม่หลงลืมการหายใจนะเรามีสติมีสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวหายใจไปแล้วต่อไปค่อยเดินปัญญาตรงที่เห็นร่างกายมันนั่งอยู่อาจจะดูได้หลายอย่างเห็นร่างกายที่นั่งอยู่เป็นของถูกรู้ถูกดูไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเห็นร่างกายที่นั่งอยู่เนี่ยมันไม่ได้นั่งเฉยๆหรอกมันแอบขยับโน้นขยับนี้ไปเรื่อยทั้งที่จงใจบ้างไม่ได้จงใจบ้างอย่างเราหายใจออกหายใจเข้านะเราหายใจด้วยความเคยชินเราไม่ได้เจตนาหายใจเราก็ดูร่างกายนี้ไม่เที่ยงนะร่างกายที่เคลื่อนไหวร่างกายนี้เดี๋ยวก็เคลื่อนตรงนั้นเดี๋ยวก็เคลื่อนตรงนี้แล้วก็มันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราหรอกแล้วดูต่อไปทำไมมันต้องเคลื่อนไหวทำไมมันต้องเปลี่ยนอิริยาบถเพราะว่ามันทุกข์นั่งเฉยๆไม่กระดุกกระดิกเลยทุกข์ไหมเป็นไปได้ไหมนั่งโดยที่ไม่กระดุกกระดิกเลยเป็นไปไม่ได้อย่างน้อยหัวใจก็เต้นตุ๊บๆอยู่นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในร่างกายเรามีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาทีก็มีลมเคลื่อนอยู่ในท้องนะเคลื่อนมันก็มีความเปลี่ยนแปลงงั้นถึงเราอยู่นั่งนิ่งๆไม่ได้กระดุกกระดิกนะมันก็แอบเคลื่อนไหวอย่างโน้นอย่างนี้เราตามรู้ตามเห็นนะเราจะพบว่าร่างกายเต็มไปด้วยความไม่เที่ยงมีแต่ความไม่เที่ยงนะนั่งเฉยๆก็ไม่ได้ต้องเคลื่อนไหวต้องขยับต้องอะไรทำไมร่างกายต้องขยับไปเรื่อยๆขยับหายใจเข้าขยับหายใจออกกระดุกกระดิกเพราะว่ามันทุกข์ร่างกายนี้มันเป็นก้อนทุกข์ที่เราต้องเคลื่อนไหวนะเราเคลื่อนไหวเพื่อหนีทุกข์ลงไม่เคลื่อนไหวนะนอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงเคลื่อนไหวไม่ได้ไม่นานนะตัวก็เน่าแล้วในเวลาไม่นานเลยงั้นมันก็ต้องเคลื่อนไหวเพื่อหนีทุกข์ไปเรื่อยๆแล้วตรงนี้นะถ้าเราภาวนาแล้วเราเห็นนะร่างกายนี้ต้องเคลื่อนไหวเพื่อหนีความทุกข์อยู่ตลอดเวลาแล้วเราเห็นคนที่เจ็บหนักๆเคลื่อนไหวไม่ไหวแล้วถูกความทุกข์บีบคั้นนะทรมานมากสุดท้ายก็ตายวันหนึ่งพวกเราที่ทุกวันนี้วิ่งหนีทุกข์อยู่เปลี่ยนอิริยาบถเปลี่ยน
โน้นเปลี่ยนนี้ขยับไปขยับมาเนี่ยหนีทุกข์เรื่อยๆถึงวันที่ป่วยหนักๆนะไม่มีแรงกระทั่งจะหนีทุกข์แล้วถูกความทุกข์ท่วมทับเอาจนร่างกายนี้แตกสลายอยู่ไม่ได้แล้วก็ตายไปเนี่ยถ้าเรามีสติรู้สึกในร่างกายนะให้รู้ร่างกายมีแต่ความไม่เที่ยงนะร่างกายมีแต่ความทุกข์บีบคั้นอยู่ร่างกายเป็นแค่วัตถุเป็นแค่ก้อนธาตุมีธาตุไหลเข้ามีธาตุไหลออกส่วนจะดูผ่านมุมใดในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนะก็ใช้ได้ทั้งนั้นแหละแต่กายานุปัสสนาสติปัฏฐานช่วงท้ายๆอย่างเรื่องธาตุกรรมฐานอะไรพวกนี้ถ้าไม่ทรงฌานทำไม่ได้ไม่เห็นจริงใครจะนึกออกในผมหนึ่งเส้นนะมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมอยู่ด้วยกันนะดูไม่ออกหรอกเราดูเท่าที่ดูได้ในกายานุปัสสนาส่วนต้นๆนะเราไม่ได้ฌานเราก็พอทำได้เห็นร่างกายหายใจออกเห็นร่างกายหายใจเข้าเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนเห็นร่างกายเคลื่อนไหวเห็นร่างกายหยุดนิ่งดูเรื่อยๆไปดูไปจิตมันเหนื่อยก็ต้องทำสมถะมีเยอะแยะง่ายน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์เดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่องเราใช้กายทำสมถะได้ไหมใช้ได้ในกายานุปัสสนานะเรื่องกายบางส่วนนะก็เป็นเรื่องสมถะไม่ใช่วิปัสสนาล้วนๆนะอย่างอานาปานสตินะทำได้ทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาหรือการดูร่างกายนะเห็นปฏิกูลอสุภะอะไรพวกนี้นี่เป็นเรื่องของสมถะเพราะอย่างถ้าเราทำกรรมฐานเราเดินปัญญาด้วยการดูกายเห็นร่างกายหายใจออกหายใจเข้ายืนเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวหยุดนิ่งมีแต่ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาดูจนมันเหนื่อยนะแต่ไม่ต้องเหนื่อยมากนะดูจนกระทั่งรู้สึกว่ามันล้าแล้วมันดูไม่คล่องแคล่วแล้วก็ทำสมถะถ้าจะทำสมถะโดยกายต่อไปนะพิจารณาลงไปในร่างกายเลยคราวนี้คิดแล้วร่างกายเราเต็มไปด้วยสิ่งโสโครกไม่สวยไม่งามจริงคนที่ดูสวยดูงามนะมันก็แค่เปลือกนอกที่ดูสวยดูงามอะไรเป็นเปลือกนอกของร่างกายก็ผมขนเล็บฟันหนังนั่นแหละผมขนเล็บฟันหนังนั่นเป็นเปลือกเวลาเรามองคนเรามองได้แค่เนี้ยเราไม่ได้เห็นเครื่องในเขาเนี่ยก็เห็นแต่ผมขนเล็บฟันหนังถ้าเราหมายรู้ผิดเราก็โอ้สวยคนนี้ผมสวยขนสวยเล็บสวยฟันสวยหนังสวยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราพิจารณาลงไปนะคิดลงไปมันสวยจริงไหมผมมีรูปร่างยังไงใช้จินตนาการเอานะเนี่ยไอน์สไตน์บอกเห็นไหมจินตนาการสำคัญนะจินตนาการลงไปเส้นผมรูปร่างอย่างนี้มีสีอย่างนี้มีกลิ่นอย่างนี้ผมมีกลิ่นไหมผมรูปทั้งหลายทั้งปวงนะมีกลิ่นนะมีกลิ่นมีสีไหมมีรูปทั้งหลายมีสีมีกลิ่นนะมีรสนะสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่พิจารณาลงไปเส้นผมเนี้ยมันสวยมันงามจริงไหมสีมันเป็นอย่างเนี้ยแล้วก็ไม่ยั่งยืนเดี๋ยวก็สีขาวขึ้นมาแซมขึ้นมาอะไรไปย้อมผมบางคนก็ไปย้อมผมแล้วสวยเลยนะผ่านไปนิดเดียวข้างล่างที่ติดกับหนังหัวนะสีเดิมมันขึ้นมาแล้วงอกออกมามันสวยเพราะเป็นภาพลวงตาเท่านั้นเองมันหอมจริงไหมลอง
ไม่เอาแชมพูไปใส่มันจะหอมไหมหรือร่างกายเรานะบางคนชมเนี่ยสมัยโบราณชอบชมผู้หญิงนะแม่เนื้อหอมลงผู้หญิงไม่อาบน้ำ3 วันนะให้หอมเอาไหมมันก็ไม่เอานะเพราะความจริงมันเหม็นแต่เราต้องทำความสะอาดบำบัดความสกปรกนะถ้าเราไม่บำบัดความสกปรกนะความจริงมันก็ฟ้องออกมาผมคนกับขนหมาอะไรนะก็เหมือนกันเหม็นเหมือนกันไม่ใช่ว่ากลิ่นเหมือนกันเป๊ะๆหรอกนะแต่ว่าหมายถึงมันโสโครกแล้วใครเคยได้กลิ่นหมาบ้างมีไหมพวกเลี้ยงหมามันจะได้กลิ่นหมานะรู้สึกหมานี่กลิ่นไม่ดีแล้วว่าอาบน้ำซื้อแชมพูซื้อสบู่มาถูนะรู้สึกหมาหอมแล้วหมากับรู้สึกว่าคนมาทำอะไรตัวมันเหม็นไปหมดแล้วนะไม่รีบไปคลุกเลนคลุกฝุ่นคลุกซากเน่าแล้วมันรู้สึกเนี่ยหอมเนี่ยพิจารณาลงไปนะร่างกายเราตั้งแต่ผมขนนะเล็บฟันหนังนะถ้าเราไม่ค่อยบำบัดไม่ดูแลนะมันก็เป็นปฏิกูลเป็นอสุภะให้เห็นอย่างสาวงามสักคนหนึ่งนะแต่ปากเหม็นเนี่ยเรารู้สึกมันไม่งามจริงละลืมแปรงฟันหรือกินเลี้ยงกันแล้วมีพริกติดฟันแล้วยิ้มไปยิ้มมาเห็นไหมเราจะรู้สึกไม่งามแล้วมันงามเพราะเราคอยปรุงแต่งคอยบำบัดมันนะพิจารณาลงไปถ้าพิจารณาร่างกายนะผมขนเล็บฟันหนังนะมีแต่ปฏิกูลมีแต่อสุภะอะไรเงี้ยใจมันก็จะเริ่มสงบลงมันเป็นสมถะกรรมฐานพอใจมันสงบลงก็ไม่ต้องพิจารณาดูความจริงร่างกายที่หายใจเข้าหายใจออกร่างกายยืนเดินนั่งนอนร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งมีแต่ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาดูอย่างนี้แล้วพอเหน็ดเหนื่อยขึ้นมาก็กลับมาทำสมถะไอ้ตัวอย่างพิจารณาสุภาก็เป็นสมถะอย่างหนึ่งในหลาย10อย่างเราถนัดอะไรก็เอาอันนั้นแหละแล้วแต่ความถนัดแต่ถ้าเราฝึกชำนิชำนาญสักอย่างหนึ่งนะแล้วเราชำนาญจริงๆในเรื่องของสมาธิไปจับกรรมฐานอะไรก็ใช้ได้ทั้งนั้นนะฝึกไม่ยากเลยอย่างถ้าเราฝึกกสิณเริ่มต้นจะฝึกกสิณไฟจุดเทียนไว้เล่มหนึ่งแล้วก็นั่งดูไปดูเทียนดีกว่าหลอดไฟนะเพราะเทียนนะมันมีความไหวคอยดูหลอดไฟก็เฉยๆนิ่งๆเดี๋ยวก็หลับนะดูไปเรื่อยๆเทียนมันไหวไปไหวมาใจสุดท้ายก็ได้กสิณไฟพอเราได้กสิณไฟแล้วนะเข้าถึงปฏิภาคนิมิตนะเห็นเป็นดวงสว่างย่อได้ขยายได้เวลาย่อนะย่อลงมาเล็กเท่าปลายเข็มเลยประเภทกำหนดจิตรอดรูเข็มได้หรือจะขยายใหญ่เหมือนพระอาทิตย์นะขยายใหญ่ส่งแสงไปทั้งจักรวาลก็ได้อย่างนี้เรียกว่าเราได้ปฏิภาคนิมิตแล้วนี่พอเราได้ตัวนี้เราลองไปเล่นกสิณน้ำดูไปดูน้ำไม่ใช่ดูน้ำมันเฉยๆหรอกนะเอาน้ำใส่หม้อใส่อะไรเนี้ยใส่จานแล้วนั่งดูทำใจสบายๆถ้าเราชอบนะอย่างหลวงพ่อชอบดูไฟกับดูน้ำตอนเด็กๆกับบ้านอยู่ริมคลององอ่างสมัยนั้นมันไม่เน่าขนาดนี้นะชอบไปนั่งดูไปอยู่ริมคลองเห็นน้ำมันไหลน้ำไหลยังไม่เท่าไหร่นะเห็นเวลาลมมันพัดเนี่ยมันมีระลอกเล็กๆพลิ้วแม่ดูแล้วสบายใจดูแล้วมันสงบดูแล้วมันก็เย็นสบายอะไรเงี้ยนั่งดูไปจิตก็รวมได้นะพอรวมลงมานะเราหลับตาเราก็เห็นระลอกน้ำที่พลิ้วนะ
สุดท้ายระลอกนั้นก็หยุดแล้วก็รวมเข้ามาเป็นดวงกลมๆนะเป็นดวงสว่างก็เกิดปฏิภาคนิมิตได้เป็นดวงแสงไม่ว่าเราจะใช้กสิณอะไรนะลงท้ายมันมาเป็นแสงหมดเลยเพราะฉะนั้นเวลาทำกรรมฐานนะไม่ต้องเอาหลายอย่างเอาที่เราถนัดนั่นแหละพอเราชำนิชำนาญอย่างหนึ่งแล้วอันอื่นจะไม่ใช่เรื่องยากเพราะฉะนั้นเวลาเรียนกรรมฐานไม่ต้องเรียนเยอะอย่างถ้าเราจะทำอานาปานสตินะเราก็เห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนรู้ไปแล้วถ้าต้องการความสงบนะเราก็รู้ไปด้วยใจที่สบายๆใช้ใจที่สบายไปรู้การหายใจอย่างสบายๆถ้าเราบังคับลมหายใจนะจิตจะไม่สงบนะต้องสบายถึงจะสงบสบายต้องหลายอย่างนะอารมณ์นั้นต้องเป็นที่สบายของเราบางคนหายใจแล้วไม่สบายหายใจไม่ค่อยสะดวกอะไรก็ใช่อย่างอื่นอย่างหลวงพ่อชอบหายใจเวลารู้ลมหายใจแล้วแม่มันมีความสุขทีแรกพอมันมีความสุขก็ชอบนะอยากให้มันสุขอีกบังคับจิตจะให้สุขจะให้สงบก็ไม่สงบจนกระทั่งจับเคล็ดลับได้เราใช้ใจธรรมดานี่แหละเราก็รู้กรรมฐานที่เรามีความสุขไปธรรมดานะถนัดกรรมฐานอะไรที่รู้แล้วสบายใจเอาอันนั้นแหละนะรู้ไปด้วยใจที่สบายรู้อารมณ์ที่สบายด้วยใจที่สบายนะรู้ไปสบายสงบหรือไม่สงบไม่สำคัญเอาสบายไว้ก่อนแต่ไม่ใช่สบายแล้วเผลอเพลินนะขาดสติใช้ไม่ได้หายใจไปด้วยใจสบายๆแป๊บเดียวก็สงบละหายใจไม่กี่ทีหรอกเพราะความสงบนะสมาธิมันเกิดจากมันมีความสุขจิตใจมันมีความสุขนะสมาธิมันจะเกิดคนทั่วไปนะคิดว่าถ้าทำสมาธิได้แล้วจิตใจจะมีความสุขในขณะที่ในความเป็นจริงถ้าจิตใจเรามีความสุขเราจะเกิดสมาธิเพราะสมาธิพอมันละเอียดขึ้นไปมันเลยสุขขึ้นไปนะมันกลายเป็นอุเบกขาเพราะฉะนั้นถ้าเราภาวนานะอย่างเรารู้ลมหายใจอย่างเงี้ยช่วงนี้จิตใจเราเหน็ดเหนื่อยฟุ้งซ่านก็หายใจไปอย่างสบายๆสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างนะทำไปอย่างเนี้ยแป๊บเดียวก็สงบแล้วจิตก็จะมีแรงขึ้นมาให้จิตมีกำลังขึ้นมาแล้วก็เอาไปเดินปัญญาต่อจะเดินปัญญายังไงถ้าจะดูลมหายใจต่อได้ไหมได้แต่แทนที่จะดูตัวลมหายใจนะก็ดูร่างกายหายใจแล้วก็เห็นร่างกายหายใจไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างที่เล่าตอนแรกนั่นแหละไม่ยากเห็นไหมถ้าเราจับหลักการปฏิบัติได้นะแค่หายใจอย่างเดียวเนี่ยทำที่สุดแห่งทุกข์ได้นะไม่ต้องเรียนอะไรมากมายวุ่นวายรู้มากยิ่งยากนานเอาไว้เราชำนิชำนาญอันใดอันหนึ่งแล้วเนี่ยไปต่ออันอื่นไม่ใช่เรื่องยากเลยเพราะมันใช้หลักอันเดียวกันอย่างถ้าเราหายใจจนกระทั่งจิตสงบได้นะเราเกิดไปนั่งดูใบไม้ไหวใบไม้ไหวเนี่ยเขาถือว่าเป็นกสิณลมนะเพราะตัวที่ทำให้ใบไม้ไหวคือลมเรามองลมไม่เห็นเราเห็นใบไม้ไหวแล้วมันจะรู้สึกได้ว่าอ๋อลมมันพัดใบไม้ไหวเนี่ยเราดูไปถ้าเราชอบดูใบไม้ไหวพอเห็นตรงนี้ใจมีความสุขเห็นไหมเป็นอารมณ์ที่มีความสุขแล้วเรารู้ไปสบายๆรู้ไปด้วยใจที่มีความสุขอย่าไปอยากสงบนะแค่รู้ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็สงบนะเพราะงั้นพอเราทำอันหนึ่งได้นะอันอื่นก็ง่ายไปหมดละแล้วถ้าเราชำนิชำนาญในหลักการปฏิบัติจริงๆเราจะพลิกแปลงระหว่างสมถะกับวิปัสสนาได้คล่องแคล่วรวดเร็วอย่างอาทิตย์ก่อนมั้งหลวงพ่อพูดเรื่องดูดอกไม้นะถ้าดูดอกไม้แล้วก็สวยๆเพลินๆมีความสุขนะก็ได้ความสงบ
บางคนเห็นดอกไม้แล้วก็มีความสงบนะชอบใจมีความสุขบางคนดูดอกไม้ก็เห็นนี่มันก็แค่สีแค่กลิ่นนะแล้วเห็นมันไม่นานมันก็ร่วงโรยอะไรเนี้ยอันนี้เข้ามาเจริญปัญญาได้หรือจะเดินไปทางกสิณนะอย่างเราดูดอกไม้เนี่ยเราเห็นสีแดงนะอันนี้เป็นกสิณสีแดงเห็นมีใบเขียวๆเราดูที่ใบเขียวๆก็เป็นกสิณสีเขียวอะไรเงี้ยนะทำได้พอเราทำกสิณนะดูไปเรื่อยในที่สุดมันก็จะใสเป็นดวงสว่างเป็นแก้วเหมือนกันนะทีแรกอาจจะเห็นเป็นดอกไม้แก้วแล้วก็ต่อมาก็กลายเป็นกลุ่มๆนะไม่มีรูปร่างเห็นไหมมันโยงกันได้หมดอะกรรมฐานนะนี้บางคนนะมันดูไกลจิตใจก็ดีแล้วพอได้ยินหลวงพ่อเทศว่ามีคนเขาดูดอกไม้จนดอกไม้เป็นแก้วก็อยากดูเห็นไหมทิ้งกรรมฐานที่ตัวเองถนัดทิ้งกรรมฐานที่ตัวเองทำอุตริจะไปเอากรรมฐานของคนอื่นเขานะปรากฏว่าจิตใจฟุ้งซ่านระสำระสายเละเทะไปเลยกรรมฐานนั้นทางใครทางมันนะไม่ต้องเรียนแบบกันใครเขาถนัดอะไรเขาก็ใช้อันนั้นเราไม่ถนัดเราก็อย่าไปใช้อย่างหลวงพ่อนะครั้งหนึ่งหลวงตามหาบัวเคยบอกหลวงพ่อว่าต้องเชื่อเรานะตัวนี้สำคัญนะเราผ่านมาด้วยตัวเราเองอะไรๆก็สู้บริกรรมไม่ได้อันนี้จากประสบการณ์ที่ท่านถ่ายทอดออกมาจริงไหมจริงสำหรับท่านนะนี่พอหลวงพ่อมาพุทโธพุทโธบริกรรมอย่างเดียวเนี่ยใจมันไม่ชอบถ้าใจไม่ชอบมันก็ไม่สงบนะก็ไม่เอาเราก็เอากรรมฐานที่เราถนัดหายใจเข้าพุทหายใจออกโธอะไรเงี้ยใจมันก็สงบได้เพราะฉะนั้นกรรมฐานเนี่ยไม่ต้องเรียนแบบกันดูตัวเองทางใครทางคนนั้นนะค่อยๆฝึกของเราไปไม่ใช่เรื่องยากหรอกกรรมฐานไม่ใช่เรื่องยากนะมันยากเพราะเราไม่รู้วิธีทำบางคนรู้วิธีทำแล้วก็ขี้เกียจทำอะไรเงี้ยเอาไว้ก่อนเมื่อก่อนได้ยินบ่อยๆนะว่าอายุ50ก่อนแล้วจะเริ่มภาวนาแม้อายุ49เข้าโรงไปแล้วไม่ทันได้50เลยไม่ได้ภาวนาบางคนอายุ50แล้วจะภาวนาพออายุ50นะพิกลพิการป่วยทำอะไรไม่ไหวจิตใจก็ฟุ้งไปหมดแล้วสะสมความฟุ้งซ่านมาตั้งแต่เด็กตั้ง50 ปีแล้วจะมาภาวนาให้มันสงบไม่สงบง่ายหรอกงั้นรีบลงมือทำตั้งแต่วันนี้เลยนะทำกรรมฐานอะไรก็ได้ที่เราถนัดจับหลักให้แม่นๆเท่านั้นแหละถ้าต้องการความสงบก็เลือกอารมณ์กรรมฐานที่เราเห็นแล้วเราชอบเราอยู่ด้วยแล้วเราสบายใจแล้วเราก็รู้อารมณ์กรรมฐานนั้นไปอย่างสบายๆรู้ด้วยใจปกติใจสบายๆใจปกติมันสบายอยู่แล้วนะใจที่มันโลภโกรธหลงมันไม่สบายอย่างอยากสงบเนี่ยไม่สบายแล้วงั้นดูยังไงก็ไม่สงบเพราะใจมันไม่สบายงั้นเราภาวนานะด้วยใจปกติเนี่ยไม่ต้องให้โลภโกรธหลงมันนำหน้าไปน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์เดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่องรู้ไปสบายๆแป๊บเดียวก็สงบแล้วถ้าเราอยากให้จิตตั้งมั่นแล้วเราไม่ได้ฌานถ้าได้ฌานเนี่ยการทำจิตตั้งมั่นนี่เรื่องเล็กเลยนะอย่าว่าแต่เรื่องแค่จิตตั้งมั่นเลยแยกขันธ์ได้ด้วยนะอย่างถ้าเราเข้าฌานจนถึงอรูปฌานได้ร่างกายหายไปโลกธาตุนี่หายไปเหลือแต่จิตดวงเดียวนะรู้ตัวอยู่นะแต่ไม่มีความคิดนะไม่ได้ว่าคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ไม่รู้เวลาไม่มีเวลาไม่มีความคิดนึกไม่มีเจตนาที่จะทำอะไรสักอย่างแต่จิตทรงอรูปฌานอยู่พอมันถอยออกมากลับมามีร่างกายเนี่ยตรงนี้เราจะแยกขันธ์ได้ตลอดชาติเลยนะรวมเข้าไปครั้งเดียวนะแยกขันธ์ได้ทั้งชาติเลยเราจะเห็นว่ากายกับจิตนั้นเป็นคนละอันกันเห็นไหมไม่ใช่เรื่องยากงั้นอย่างถ้าเราทำกรรมฐานนะเราต้องการความสงบเราน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์เดียวที่มีความสุขแค่จิตสบายๆรู้ไปถ้าเราอยากได้จิตที่ตั้งมั่นแล้วเราเข้าฌานไม่เป็นถ้าเข้าฌานเป็นนะ
ก็เข้าถึงฌานที่สองเนี่ยจิตผู้รู้มันจะตั้งมั่นเด่นดวงนะแล้วมีกำลังแข็งแรงยิ่งฌานเราสูงขึ้นไปนะฌานที่สี่เนี่ยจะแข็งแรงมากเลยเต็มที่เลยตัวผู้รู้เนี่ยแน่นปึ๊กเลยไม่ใช่แน่นใช้คำไม่ดีเดี๋ยวพวกเราแน่นกันใหญ่หมายถึงแข็งแกร่งก็แข็งก็ไม่ได้อีกแล้วเดี๋ยวก็ผิดอีกอ่ะไม่รู้ภาษามนุษย์จะใช้อะไรดีนะนึกไม่ออกเหมือนกันนะมันแข็งแรงอ่ะมันไม่ใช่แข็งกระด้างแข็งดื้อๆทื่อๆอะไรนะมันแข็งแรงถ้าเราไม่ได้อย่างนั้นนะเราก็ใช้สติมีสติถ้าสติเรารู้ทันสภาวะที่กำลังมีกำลังเป็นนะสติที่ถูกต้องเกิดขึ้นเมื่อไหร่สมาธิที่เป็นสัมมาสมาธิก็จะเกิดขึ้นเมื่อนั้นโดยอัตโนมัตินะเพราะฉะนั้นอย่างที่ครูบาอาจารย์ชอบสอนกันนะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งจิตหลงไปแล้วรู้จิตหลงไปแล้วรู้อะไรเนี้ยหลงไปทำอะไรบ้างหลงไปคิดส่วนใหญ่หลงอีกอันหนึ่งก็หลงไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานงั้นเราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วเรามีสติรู้ทันจิตใจตนเองเห็นไหมตัวหลักที่เราจะเรียนรู้คือจิตตนเองไม่เหมือนสมาธิชนิดสงบนะตัวเด่นนะคือตัวอารมณ์น้อมจิตไปอยู่กับอารมณ์ที่มีความสุขแต่อยากให้จิตตั้งมั่นเนี่ยก็สังเกตที่จิตตนเองอย่างหายใจไปแล้วจิตหนีไปคิดรู้ทันจิตไปเพ่งลมหายใจก็รู้ทันคอยรู้ทันจิตตัวเองทันทีที่รู้ทันจิตตัวเองนะจิตจะตั้งมั่นอัตโนมัติขึ้นมาทีแรกมันก็ตั้งไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็หลงไปอีกหลงอีกรู้อีกหลงอีกรู้อีกนะมีแต่หลงกับรู้ตรงที่หลงจิตเป็นอกุศลไม่มีสติตรงที่รู้ว่าหลงจิตเป็นกุศลมีสติเกิดขึ้นสติที่ถูกต้องเกิดขึ้นสัมมาสมาธิจะเกิดร่วมด้วยจิตจะตั้งมั่นขึ้นชั่วขณะถ้าสติเราเกิดทีละขณะทีละขณะนะสมาธิมันก็เป็นขณะขณะถึงเรียกว่าคณิกะสมาธิสมาธิชั่วขณะไม่เหมือนอัปปนาสมาธิไม่เหมือนอุปจารสมาธินะจะแตกต่างกันแต่คณิกะสมาธิเนี่ยทำให้คนบรรลุพระอรหันต์เป็นจำนวนมากนะคือคนที่ไม่ได้ฌานมาก่อนอย่างพวกเราเนี้ยแล้วเราทำสมถะจิตใจมีกำลังเราเดินปัญญาเห็นไตรลักษณ์ของรูปนามกายใจซ้ำแล้วซ้ำอีกนะถึงวันหนึ่งศีลสมาธิปัญญาของเราพอจิตมันรวมเองอ่ะมันเข้าฌานเองนะเราไม่ต้องเข้าฌานหรอกจิตมันจะเข้าฌานของมันเองแล้วจิตก็ไปเดินปัญญาในฌาน2-3 ขณะนะแล้วก็วางการรู้อารมณ์นะทวนกระแสเข้าหาตัวจิตผู้รู้พอจิตทวนกระแสเข้าหาจิตผู้รู้ถึงจิตผู้รู้แล้วเนี่ยอาสวะกิเลสที่ห่อหุ้มอยู่มันจะแตกสลายออกสลายออกไปจิตผู้รู้ก็ตายไปเกิดจิตอีกชนิดหนึ่งครูบาอาจารย์บางทีเรียกว่าธรรมธาตุเรียกว่าวิญญาณธาตุบางองค์เรียกว่าใจบางองค์เรียกว่าจิตเดิมแท้บางองค์เรียกว่าจิตหนึ่งมันก็คือจิตที่พ้นจากความปรุงแต่งนั่นแหละนะมันเป็นโลกุตระจิตพอมันเกิดขึ้นนะถ้าในขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3นะโสดาสกทาคาอนาคาเนี่ยมันอยู่ได้ประเดี๋ยวเดียวนะอาสวะกิเลสจะเคลื่อนเข้ามาปิดบังใหม่นะครอบงำเหมือนพระจันทร์นะในท้องฟ้าที่เมฆเยอะๆโผล่ออกมาสว่างไสวแป๊บเดียวเมฆมาปิดพระจันทร์มืดไปอีกแล้วเนี่ยเราภาวนานะถ้าเราภาวนาเราเคยผ่านตัวนี้เราจะรู้เลยจิตของผู้คนทั้งหลายนี่มันมืดจริงๆนะมันมืดมันไม่เคยสว่างไสวอะไรเลยสว่างแบบฌานก็เป็นอีกแบบนะสว่างแบบฌานมันคล้ายๆสว่างเหมือนกระเบื้องเคลือบอะไรอย่างนี้เหมือนแก้วคริสตัลอะไรอย่างนี้มันจะมีลักษณะที่แปลกแยกออกไปและที่จิตที่เข้าถึงธรรมธาตุตัวธรรมธาตุนะไม่ได้มีรูปร่างแสงสีอะไรนะ
เนี่ยค่อยฝึกนะไม่ใช่เรื่องยากหรอกมันยากเพราะหนึ่งไม่รู้วิธีที่สองทำไม่พอนี่เราปฏิบัติเราต้องมีความฉลาดนะต้องมีปัญญากำกับพระพุทธเจ้าท่านสอนบอกว่าสิ่งที่ควรเจริญด้วยปัญญาอันยิ่งคือสมถะและวิปัสสนามีปัญญายังไงมีปัญญาตัวนี้คือสัมปชัญญะรู้ว่าตอนนี้ควรทำสมถะหรือตอนนี้ควรทำวิปัสสนารู้ว่าสมถะแบบไหนอารมณ์กรรมฐานแบบไหนเหมาะกับเราอารมณ์วิปัสสนาชนิดไหนเหมาะกับเราอย่างดูกายหรือดูเวทนาหรือดูจิตตสังขารอะไรเงี้ยอันไหนเหมาะกับเราอย่างหลวงพ่อนะหลวงปู่ดูลท่านให้ดูจิตไปเลยหลวงพ่อดูจิตเนี่ยดูจิตกับเจตสิกครอบคลุมตั้งแต่เวทนาสัญญาสังขารกับจิตนี่เป็นความถนัดส่วนตัวนะของเราไม่ถนัดเราก็เอาอะไรที่เราถนัดดูนามธรรมไม่ได้ดูกายไปดูกายแล้วใจมันไม่ลงมันไม่ชอบอย่างนั้นก็ดูเวทนาไปหรือบางคนดูเวทนาก็ไม่ชอบก็ดูสังขารไปดูกรรมฐานที่เราถนัดนะทางใครทางมันไม่ต้องเรียนแบบกันได้ยินว่าหลวงพ่อดูจิตแล้วคิดว่าทุกคนต้องดูจิตไม่ใช่นะคนส่วนใหญ่บางทีต้องเริ่มจากกายด้วยซ้ำไปเพราะกำลังไม่พอสติไม่ว่องไวพอจิตมันไวนะร่างกายนะมันไม่ไวแต่จิตมันว่องไวจิตหนีเที่ยวอย่างรวดเร็วร่างกายไม่เคยหนีไปไหนเลยนั่งจุมปุ๊กอยู่เนี้ยหรือเดินก็เดินอยู่ด้วยกันอยู่ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นบางทีสติเราไม่ไวพอรู้สึกกายไปเราดูจิตไม่ได้เราก็ดูกายเอาพอดูกายแล้วใครเป็นคนดูจิตเป็นคนดูหรือเราจะดูเวทนาก็ได้เราไม่ถนัดกายไม่ชอบเป็นพวกชอบความรุนแรงเจ็บปวดแล้วสะใจมีความสุขอะไรเงี้ยนะดูเวทนาทางกายไปรับรองสะใจแน่นอนเพราะไม่มีอย่างอื่นเลยมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นเลยนี่บางคนดูตรงนี้ก็ไม่ชอบอีกจะดูเวทนาทางกายจิตต้องทรงสมาธินะเพราะฉะนั้นบางที่เขาสอนดีสอนอานาปานสติก่อนแล้วก็ค่อยมาดูเวทนาทางกายอันนี้ก็ถูกหลักนะไม่ใช่ว่าไม่ถูกหรือดูเวทนาทางกายเราไม่ชอบสมาธิเราไม่พอเราดูเวทนาทางใจอย่างใจเราตอนนี้สุขหรือทุกข์รู้ยากไหมเวทนาทางใจมี3อย่างเท่านั้นมีสุขมีทุกข์มีเฉยๆนะไม่สุขไม่ทุกข์ขณะนี้ใจเราเฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์เราก็รู้หรือขณะนี้ใจเรามีความสุขเราก็รู้ขณะนี้ใจเราทุกข์เราก็รู้หัดรู้ไปเรื่อยๆไม่ต้องคิดว่าจะรู้ไปถึงเมื่อไหร่รู้บ่อยๆการที่รู้บ่อยๆทำให้สติแข็งแรงสติเกิดจากจิตจำสภาวะได้แม่นจิตจำสภาวะได้แม่นเพราะเห็นสภาวะบ่อยๆเช่นเห็นสุขทุกข์เฉยๆหมุนเวียนอยู่ในใจเราทั้งวันนะตามรู้ตามดูนะสติมันจะแข็งแรงขึ้นมาแล้วบอกแล้วถ้าสติที่ถูกต้องเกิดนะเดี๋ยวสมาธิที่ถูกต้องก็จะเกิดมันจะเห็นนะเวทนานี่มันของถูกรู้ถูกดูนะจิตนี่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูขึ้นมาแล้วพอจิตมันหลงไปคิดเรื่องอื่นลืมเวทนาเนี่ยสติมันว่องไวมันจะรู้อ้าวหลงไปแล้วลืมเวทนาแล้วสติมันจะเร็วขึ้นนะแล้วทุกครั้งที่รู้ว่าจิตมันไหลไปหลงไปอะไรนะสมาธิก็ยิ่งเกิดมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นยิ่งฝึกนะจะดูกายก็ได้ดูเวทนาทางกายก็ได้ดูเวทนาทางใจก็ได้หรือดูสังขารก็ได้สังขารไม่ใช่ร่างกายนะสังขารตัวนี้ในขันธ์5เนี่ยสังขารขันธ์เนี่ยไม่ใช่สังขารร่างกายสังขารร่างกายเราคือรูปขันธ์เป็นตัวรูปสังขารขันธ์คือความปรุงของจิตนะปรุงดีปรุงชั่วอะไรพวกนี้ปรุงเฉยๆไม่ดีไม่ชั่วนะเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูอย่างหลวงพ่อเป็นคนขี้โมโหนะหลวงพ่อก็เห็นบ่อยว่าเดี๋ยวโทสะก็เกิดเดี๋ยวก็หงุดหงิดเดี๋ยวก็รำคาญอะไรเงี้ยเห็นมันเกิด
พอเห็นมันเกิดเรารู้มีสติรู้ทันปั๊บมันดับปั๊บนะจิตก็ตั้งมั่นขึ้นมาอีกแล้วพอเรารู้สภาวะที่กำลังมีกำลังเป็นได้นะจิตมันจะตั้งมั่นอย่างจิตเราหลงไปแล้วเรารู้นี่ก็คือเรารู้ทันสภาวะหลงแล้วจิตเราโกรธเรารู้ว่าโกรธนะถ้าความโกรธดับปั๊บลงไปตรงนั้นนะเพราะเรามีสติที่แท้จริงแล้วจิตที่จะตั้งมั่นขึ้นมาเหมือนกันนี่บางคนบอกว่าให้ดูโกรธดูรอบได้นะแต่หลงดูไม่ได้เพราะหลงมันแนบอยู่กับจิตอะไรเงี้ยที่จริงหลงมันก็ไม่ใช่อันเดียวกับจิตหรอกนะถ้าไม่หลงมันก็ไม่โลภมันก็ไม่โกรธแหละถ้าสติเราไวจะรู้ทันจิตหลงนะหลงยังไงหลงไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละหลงทางใจที่หลงไปคิดกับหลงไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานเนี่ยถ้าเรารู้ทันนะตัวเนี้ยจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมาฝึกเรื่อยๆนะจะมีกำลังแล้วคราวนี้เรามาอยู่ในชีวิตจริงก็จะง่ายนะตาเห็นรูปโทสะเกิดก็รู้โทสะก็ดับปั๊บจิตก็ตั้งมั่นขึ้นมาอีกนะหูได้ยินเสียงรำคาญอีกแล้วนี่คนขี้โมโหนะเห็นรูปก็หงุดหงิดได้ยินเสียงก็รำคาญพอได้ยินเสียงปุ๊บใจรำคาญอย่าว่าแต่เสียงไม่ดีเลยนะกระทั่งเสียงเพลงเพราะๆนะเรานั่งสมาธิอยู่ใจเรากำลังจะรวมจะสงบนะแม้ข้างบ้านมันเปิดวิทยุเสียงดังเปิดเพลงเดี๋ยวนี้เขาไม่มีวิทยุแล้วใช่ไหมเขาฟังอะไรกันก็ไม่รู้นะเห็นใส่หูเข้าไปแล้วก็ฟังได้ทั้งวันนะไม่แนะนำนะเอาอะไรเสียบหูแล้วก็ฟังไปแล้วบอกว่าสงบไม่ค่อยได้กินหรอกนั้นนะสงบก็ตื้นๆแวบๆหลงมากกว่าสงบใช้ตัวเปล่าๆนี่แหละไม่ต้องมีอะไรมาเสียบหูรู้สึกไปนั่งไปได้ยินเสียงอะไรนะนิดเดียวรำคาญนะบางทีกำลังนั่งนะจิตกำลังจะรวมจิ้งจกร้องจุ๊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 มาโอ๊ยรำคาญนะเมื่อไหร่มันจะตายสักทีนะโมโหนะจิตเป็นอกุศลอีกแล้วเนี่ยเรารู้ทันพอรู้ทันปั๊บนะโทสะดับนะโทสะดับจิตก็ตั้งมั่นขึ้นมาไม่หลงรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมาจิตที่รู้เนื้อรู้ตัวเป็นจิตที่ไม่หลงนะจิตที่ไม่หลงเป็นจิตที่มีปัญญานะงั้นตัวปัญญานะบางทีมีชื่อเรียกว่าอโมหะไม่หลงงั้นอาศัยสติรู้ทันนะเวลามันมีโทสะขึ้นมาหรือมีราคะขึ้นมาอะไรเงี้ยรู้ทันไปซื่อๆรู้ธรรมดานะมันดับปั๊บลงไปนะจิตจะตั้งมั่นขึ้นมาเลยไม่หลงรู้เนื้อรู้ตัวมีปัญญาพร้อมที่จะเจริญปัญญาแล้วเนี่ยฝึกนะใช้กรรมฐานอะไรก็ได้แม้แต่หลวงพ่อขี้โมโหหลวงพ่อก็ใช้จิตโกรธกับจิตไม่โกรธดูคู่นี้แหละตาเห็นรูปจิตก็โกรธพอรู้ทันความโกรธก็ดับหูได้ยินเสียงจิตก็โกรธนะพอรู้ทันความโกรธจิตก็ตั้งมั่นขึ้นมาความโกรธดับนะฝึกเรื่อยๆแล้วต่อไปปัญญามันจะเกิดนะจิตมันตั้งมั่นนะสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาฝึกไปวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะยากไปไหมยากก็ต้องฟังนะจะฟังแต่ง่ายๆมันก็ไม่เจริญสักทีอยากฟังอย่างง่ายไหมจะสอนให้ไม่ยากหรอกไปพุทโธไปจบประโยคเดียวแหละทำกันหลายปีเลยง่ายๆก็สอนเป็นนะไม่ใช่ไม่เป็นทำไมสอนละเอียดยิบอย่างนี้อินทรีย์พวกเรามันอ่อนมันไม่ใจแข็งเหมือนรุ่นก่อนๆนะรุ่นครูบาอาจารย์รุ่นอะไรนี้ใจท่านเข้มแข็งกว่าคนรุ่นนี้นะคนรุ่นนี้น่าห่วงมากเลยจิตใจอ่อนแอลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วติดความสุขความสบายมากไปอย่างการศึกษานะระบบการศึกษาเมื่อก่อนต้องตั้งใจเรียนนะไม่ตั้งใจเรียนครูตีเอากลับบ้านพ่อแม่ตีอีกก็ต้องสู้เข้มแข็งไม่ตั้งใจเรียนสอบตกซ้ำชั้นต้องไปเป็นเพื่อนกับรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้ระบบการศึกษาอันแสนวิเศษไม่นับเวลาเรียนเข้าเรียนก็ได้ไม่เรียนก็ได้ทำโทษก็ไม่ได้ละเมิดสิทธิมนุษยชนนะถึงปลายปีต้องสอบได้ประเภทถึงเองไม่มาสอบเองก็สอบได้อะไรเงี้ยนะถ้าสอบตกถือว่าครูไม่ดีนะสอนยังไงเด็กสอบตกลูกมึงไม่เรียนนะมึงอย่ามาบอกว่าครูไม่ดีอย่างนี้นะเด็กเราตอนนี้ก้าวไปสู่จุดนี้แล้วนะต้องระวังหลวงพ่อแต่ก่อนเนี้ยมีเวลาบางทีหลวงพ่อไปเทศต่างประเทศบ้างหรือบางทีไม่ได้ไปเทศนะไปดูไปเรียนรู้นะเห็นหลายประเทศเลยที่เขาว่าเจริญอ่ะคนเนี้ยด้อยมากเลยไม่ได้ตำหนิเขานะไม่ใช่เดี๋ยวจะเกิดดราม่าว่าหลวงพ่อไปด่าคนประเทศนั้นประเทศนี้คนหลายประเทศเลยนะไม่เรียนหนังสือนะประเทศมหาอำนาจเนี่ยอ่านหนังสือไม่ออกก็มีเยอะเลยนะเพราะไม่เคยบังคับให้เรียนเลยนะอะไรๆก็ไม่เป็นบางประเทศที่เคยไปเห็นนะตื่นเช้าขึ้นมานะสายๆหน่อยเห็นคนมาเดินเต็มถนนไหมไม่รู้มาเดินทำอะไรถามคนไทยที่อยู่ที่นั่นคนพวกนี้เขาไม่ทำงานถึงเดือนนี้รัฐบาลเขาโอนเงินเข้าบัญชีมาให้ก็ไม่ต้องทำมาหากินนะมีเงินซื้อข้าวซื้อของก็เก็บไว้ถึงปีนึงไปเที่ยวต่างประเทศได้อีกอะไรเงี้ยแล้วคนพวกนี้นะไม่ได้ศึกษาอะไรเลยนะถ้าเราปล่อยการศึกษาของเราแบบนี้นะต่อไปพลเมืองเราก็จะเป็นอย่างนั้นแหละไม่มีคุณภาพอ่อนแออะไรนิดหนึ่งก็ทนไม่ได้แล้วหลวงพ่อถึงบอกนะถ้าให้ดีนะผู้ชายทุกคนนะควรจะไปเป็นทหารนะฝึกให้มันลำบากซะบ้างเอาแต่สบายใจสบายอยู่กับโลกก็ใช้ไม่ได้นะติดสุขติดสบายมาภาวนายิ่งเหลวไหลใหญ่เลยเป็นพระติดสบายว่าเอาตัวไม่รอดนะแล้วใครทำให้เด็กเราเป็นอย่างนี้ก็พวกเราแหละเลี้ยงลูกเป็นเทวดาไปหมดแล้วนะมีผู้หญิงคนหนึ่งมาเล่านะบอกว่าเด็กเดี๋ยวนี้ไม่ดีอย่างโน้นอ่อนแออย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวจะรีบกลับบ้านนะทำไมต้องรีบกลับบ้านเดี๋ยวจะไปปอกแอปเปิ้ลให้ลูกกินลูกเรียนมหาวิทยาลัยแล้วนะต้องไปปอกแอปเปิ้ลให้มันกินนะแล้วใครเป็นคนทำให้เด็กอ่อนแอรุ่นเราพ่อแม่ลูกเยอะใช่ไหมมีลูกเยอะพ่อแม่ทำมาหากินไปเราต้องช่วยตัวเองนะพอเราเห็นเด็กรุ่นนี้แล้วมันจะรักษาบ้านเมืองได้ยังไงนะอ่อนแอขนาดนั้นฮะไปฝึกตัวเองใหม่นะให้มันแข็งแรงแล้วก็มีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลานให้มันแข็งแรงนะอย่าให้มันเอาแต่พึ่งคนอื่นวันนี้ส่งกันบ้านหนึ่งในชีวิตประจำวันรู้สึกที่ร่างกายอ่านใจตัวเองได้บ่อยขึ้นยังไม่เป็นกลางมีความสุขในชีวิตมากขึ้นปฏิบัติในรูปแบบแล้วหลับตลอดเดี๋ยวนี้กลับมาบริกรรมได้บ่อยขึ้นรู้สึกจิตมีกำลังเริ่มเข้าใจว่าทุกอย่างสั่งไม่ได้คอยมีสติรู้ทันอย่างเดียวหลับก็รู้หมดแรงก็ทำความสงบคอยรู้ทันอย่างเดียวจะจำหลักที่หลวงปู่สอนให้แม่นขอคำชี้แนะค่ะก็ไปทำสิหลักก็แม่นอยู่นะไปทำเอาเบอร์2ใช้ได้อยู่เบอร์1อ่ะเบอร์2แป๊บหนึ่งตรงนี้ไม่ถูกแล้วนะเบอร์1รู้สึกไหมจิตตรงนี้รวบปุ๊บเข้ามาแล้วเวลาเราปฏิบัติเราใช้จิตธรรมดานะอย่าไปรวบมันเข้ามาเบอร์2ทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันมีลมหายใจเป็นวิหารธรรมเห็นคิดร้ายเห็นข้อเสียเห็นเบื้องหลังชอบเปรียบเทียบได้ชัดขึ้นรู้ทันสภาวะที่กระทบได้บ่อยขึ้น
เวลาถูกอารมณ์ย้อมจิตรู้ทันบ้างไม่ทันบ้างเข้มแข็งมากขึ้นไม่อ่อนแอเหมือนเมื่อก่อนมีความหวังในการภาวนาความเห็นผิดลดลงชีวิตมีความสุขขึ้นขอคำชี้แนะค่ะไปทำต่อเบอร์ 3เบอร์ 3ในรูปแบบนั่งสมาธิสวดมนต์ใช้ยุบหนอพองหนอในระหว่างวันดูลมหายใจเข้าออกและเห็นความคิดเกิดและดับบางครั้งก็ไหลไปกับความคิดมีปรุงไปบ้างเวลามีความทุกข์ก็จะเห็นความทุกข์บีบคั้นทรมานดิ้นอยู่ข้างในทำให้เกิดกิเลสอยากให้ทุกข์หายไปเร็วๆเข้าใจโลกมากขึ้นติดเพ่งติดเฉยและติดว่างขอการบ้านด้วยค่ะใช้ได้นะเราผิดตรงไหนเราติดอะไรเรารู้ทันเนี่ยใช้ได้แล้วไม่ต้องแก้หรอกนะว่างก็ไม่เที่ยงเหมือนกันเฉยก็ไม่เที่ยงไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นนะก็สักว่ารู้ว่าเห็นแต่อย่าไปน้อมใจให้ว่างก็แล้วกันนะถ้ามันว่างเองเราก็รู้ไปจิตมันทำงานของมันเองถ้าเราน้อมใจให้ว่างอันนี้ผิดนะไม่ต้องแก้หรอกเวลาสภาวะอะไรเกิดขึ้นรู้สึกตัวไปรู้สึกร่างกายไปเวลาจิตมันไปติดล็อกอะไรอยู่ข้างในนะไม่ต้องแก้ทิ้งมันไปเลยกลับมารู้สึกร่างกายไว้เห็นท้องพองเห็นท้องยุบเห็นร่างกายที่พองไม่ใช่เราเห็นร่างกายที่ยุบไม่ใช่เราที่จริงดูแค่นี้ยังพอเลยนะเบอร์ 4ฟุ้งซ่านนะต้องฝึกสมาธิเพิ่มเบอร์ 4ปฏิบัติในรูปแบบวันละ1 ชั่วโมงในชีวิตประจำวันใช้หายใจเข้าพุทออกโทบางครั้งแผ่เมตตาแต่จิตหลงง่ายและเบลอบ่อยมากๆพอหลงแล้วก็รู้สึกกลับมาอยู่ที่วิหารธรรมต่อขอคำชี้แนะในการปฏิบัติค่ะพยายามรู้สึกร่างกายที่เคลื่อนไหวบ่อยๆนะร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกนะเอากายมาช่วยเลยนะใช้กายเป็นวิหารธรรมไว้ส่วนอันอื่นนะพอจิตเรามีกำลังมันก็รู้ก็เห็นเองไม่ยากหรอกนะเราปรับพื้นฐานเราให้แข็งแรงใจเรามันฟุ้งอยู่มันรู้สึกร่างกายไหมร่างกายขยับงั้นรู้สึกนะไปทำเอาตัวนี้นะใช้กายนะเบอร์ 3หลงก็รู้ว่าหลงบังคับรู้ว่าบังคับตรงนี้บังคับแล้วนะบังคับเมื่อไหร่มันจะแน่นๆขึ้นมาเบอร์ 5ดูร่างกายหายใจเข้าพุทออกโทรู้สึกสงบมีความสุขจิตไหลรู้ทันรู้ช้าบ้างเร็วบ้างระหว่างวันรู้สึกร่างกายและดูอารมณ์ที่มากระทบจะคอยดูอารมณ์นั้นจนดับเมื่ออารมณ์นั้นดับรู้สึกโล่งที่กลางอกขอคำแนะนำด้วยครับที่เล่ามามันก็ดีนะแต่ที่ต้องปรับก็คือเวลาเรานั่งเนี้ยนั่งปฏิบัตินะอย่าให้โมหะมันแทรกอย่าน้อมจิตให้ซึมนะลองถอยออกมาซิถอยออกมาสู่โลกข้างนอกนี้ถอยออกมาแล้วถอยออกมาได้แล้วก็ลืมตาขึ้นรู้สึกไหมมันมีความหน่วงเบลอติดออกมาตัวนี้เกิดจากเวลาเรานั่งสมาธินะเราน้อมใจเราอยากให้สงบเราก็น้อมลงไปจิตมันก็ซึมนะพอออกมาแล้วมันก็ซึมติดออกมาด้วยเพิ่มสติเพิ่มความรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นนะเพิ่มตัวนี้ขึ้นนิดนึงไม่ต้องเพิ่มมากนะเดี๋ยวอึดอัดแต่นั่งเลยอย่าให้ใจมันอ่อนเคลิ้มครึ่งหลับครึ่งตื่นอะไรเงี้ยพยายามรู้สึกไว้
ให้ใจมันแข็งแรงขึ้นตรงนี้ใช้ได้นะมันไม่เหมือนกันนะตรงนี้ไปเพ่งแล้วนะไปจ้องใส่มันละแค่รู้สึกรู้สึกธรรมดาธรรมดาตรงนี้ไม่ธรรมดานะเรายังบังคับจิตอยู่อย่าไปบังคับมันจิตเหมือนเด็กไม่ชอบให้ใครบังคับหรอกยิ้มหวานสิรู้สึกกายบ่อยๆนะรู้สึกร่างกายเรื่อยๆไม่ต้องน้อมเข้าไปซึมๆอยู่ข้างในหรอกร่างกายหายใจรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกอะไรนะรู้สึกบ่อยๆเห็นไหมจิตมันเคยชินมันจะไหลเข้าช่องเดิมอีกแล้วนะให้รู้ทันนะมันจะได้ไม่หลงเข้าไปอยู่ช่องนี้เข้าไปแล้วโมหะมันแทรกเห็นไหมมันซึมออกมาข้างนอกมันยังซึมติดออกมาด้วยเลยนะงั้นพยายามอย่าให้มันไหลเข้าไปด้วยความเคยชินอย่างนั้นรู้สึกไว้รู้สึกร่างกายไว้นะเพราะจิตมันเคยชินที่จะไหลเข้าไปเงียบๆซึมๆอยู่ข้างในเบอร์ 6พยายามหลอมการปฏิบัติรวมเข้ากับชีวิตประจำวันเข้าใจว่าพอมีสติรู้กายใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางบ่อยครั้งควรปฏิบัติอย่างไรต่อไปคะทำอีกแหละทำได้แล้วก็ทำบ่อยๆนะเก็บเล็กเก็บน้อยมีเวลา5 นาทีก็ทำ10 นาทีก็ทำนะถึงเวลาไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรก็ทำไปแต่ว่าทำด้วยความมีสติไว้นะอย่าให้เคลิ้มตรงนี้จิตเคลิ้มนะให้รู้ทันมันเคลิ้มแล้วรู้ทันมันเคลื่อนไหวไว้กระดุกกระดิกแล้วรู้สึกนะหางานทำงานบ้านอะไรเงี้ยเคลื่อนไหวไปทำไปให้มีสติไปแค่กวาดบ้านถ้าทำให้เป็นนะก็คือการปฏิบัติธรรมนะเบอร์ 7ปฏิบัติโดยใช้จิตเป็นวิหารธรรมตามรู้ตามดูจิตไปเรื่อยๆพอเห็นสมองคิดก็จะวางบัญญัติเห็นสภาวะกับความจงใจพอวางลงไปอีกก็จะเห็นอนัตตาช่วงนี้เห็นมานะซ่อนอยู่เบื้องหลังความคิดถึงคนอื่นค่อยๆรู้ว่าการภาวนาไม่ใช่การทำให้เสร็จแต่เป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตขอหลวงพ่อช่วยสอนด้วยครับก็ถูกแล้วล่ะนะไปทำเอานะทำได้ดีแล้วเบอร์ 8แป๊บหนึ่งตรงนี้ไม่ถูกแล้วนะเบอร์ 7ไปรวบเข้ามามันจะแน่นๆนะรู้สึกไหมมันตึงๆอยู่มันเกินธรรมดานะถ้าเกินธรรมดาเมื่อไหร่แสดงว่ามีการแทรกแซงจิตแล้วดีนะใช้จิตเป็นวิหารธรรมได้มีไม่มากหรอกที่จะใช้ตัวนี้ส่วนใหญ่ก็ต้องใช้กายใช้อะไรไปนี่สามารถใช้จิตเป็นวิหารธรรมได้จริงนะดีแต่อย่าไปแทรกแซงจิตรู้จิตอย่างที่จิตเป็นนะยังแทรกแซงอยู่ตรงนี้ยังแทรกแซงอีกนะรู้ไหมเห็นไหมมันแน่นๆเบอร์ 8อายุยืนจริงเนาะเบอร์ 8ปฏิบัติด้วยการสวดมนต์ทำสมาธิเดินจงกรมระหว่างวันมีเครื่องอยู่คือพุทโธและการเคลื่อนไหวตอนนี้พอเห็นสภาวะได้บ้างจะเป็นหลงมากกว่ารู้ครั้งหนึ่งเห็นสภาวะที่จิตเลื้อยขึ้นมาที่กลางอกเป็นจิตที่เมตตาเมื่อเห็นหลานมาเยี่ยมไข้พอรู้ทันก็รู้สึกยินดีรู้สึกว่ายังไม่ค่อยได้เห็นผลอะไรเลยขอหลวงพ่อชี้ทางสว่างด้วยค่ะที่ทำอยู่ดีขึ้นมากแล้วนะเก่งชัวร์ละเมื่อก่อนนึกว่าจะภาวนาไม่ไหวเพราะว่าคิดเยอะไปนะ
ดีใช้ได้แล้วล่ะเบอร์ 7รู้สึกไหมตรงนี้เราติดภพอะไรอย่างหนึ่งอยู่ดูออกใช่ไหมยังติดอยู่ตรงเนี้ยไม่ต้องแก้นะกล้าๆหน่อยดูไปเลยภพอันเนี้ยมันจะเที่ยงหรือไม่เที่ยงนะสภาวะอะไรเกิดขึ้นไม่ต้องแก้ไขสภาวะอะไรเกิดขึ้นรู้ไปไม่ต้องรู้ชื่อก็ได้นะเห็นสิ่งบางสิ่งเกิดขึ้นมาตรงที่จิตมันเดินพลาดออกมาตรงนี้นะเพราะว่ามันอยากนะมันอยากรู้ให้ชัดมันอยากปฏิบัติให้ดีอะไรเงี้ยให้รู้ทันเราใช้จิตเป็นวิหารธรรมมันเป็นงานที่ละเอียดไม่รีบร้อนนะมันเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตจริงๆถูกต้องเป๊ะเลยตรงเนี้ยแต่เรายังไปแทรกแซงมันเป็นระยะแทรกแซงเราก็ห้ามไม่ได้จิตมันเคยชินจิตมันอยากจะดีนะถ้าจิตมันอยากดีมันก็แทรกแซงก็รู้นะต่อไปมันก็เลิกแทรกแซงไปเองแล้วเราจะพบอย่างหนึ่งทุกครั้งที่จิตทำงานแทรกแซงอะไรขึ้นมาสักอย่างความทุกข์ก็เกิดขึ้นทุกทีเห็นตัวนี้หรือยังนะจิตทำอะไรขึ้นมาทีไรก็ทุกทุกทีเลยนะเพราะงั้นในการที่เราแต่งจิตจะให้นิ่งๆอย่างนี้ก็ทุกข์นะก็เป็นภพหนึ่งเหมือนกันนะเก่งนะเบอร์ 7ทำได้ดีอยู่คนอื่นก็ดีนะเดี๋ยวจะเสียใจว่าหลวงพ่อไม่ว่าดีสักทีเบอร์ 4ใจมันฟุ้งนะรู้สึกกายไหมตอนนี้จิตมันมีแรงมากกว่าตะกี้แล้วรู้สึกไหมเบอร์ 4นะรู้สึกกายไปเรื่อยๆนะแค่นี้นะพรุ่งนี้หลวงพ่อไม่ได้อยู่วัดนะไปเทศน์มสทนะเชิญ